ครับพี่น้องครับมาพอกับเสียงชนบทไทยสามหนุ่มยังอยู่คือเก่าโอ้ถูกมือนี่ปัญหาโลกแตกยางไปทั้งหันกับมีปัญหายางไปมองนี่กับมีปัญหาหอดในวัดขนาดถือลอตเตอรี่แล้วแท้ๆพี่น้องเอ้ยยังมีซุ้มขายลอตเตอรี่มาท่วงนี่จัดจ่าพงสีเสือไผ่เรื่องนี้ก็ไปตรวจสอบกันอยู่ในกระบวนการยุติธรรมกันแล้วกันแต่ว่าพระซื้อลอตเตอรี่มันผิดศีลบ่สั่นกับว่าผิดละแต่มันบ่เหมาะสมกับว่าผิดอยู่ไปวินัยนะครับศีล227ข้อบ่ผิดแต่เพิ่นบอกว่าบ่เหมาะสมก็คือพระขับรถนี่แหละถ้าว่าผิดกฎหมายบ่ครับแต่ว่ามันบ่เหมาะสมพี่น้องที่รักและเคารพครับเดี๋ยวนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญของเฮานะครับนั่นก็คือคุณดำรงพันธกิจเก่งประชานะครับเพิ่นเป็นไผมาแต่ไสเดี๋ยวเพิ่นสิบอกกับพี่กับน้องมื้อนี้เพิ่นได้มีโอกาสมาร่วมรายการกับพวกเฮาตะกี้ผมก็เคยพาเพิ่นไปออกอยู่ยิมทีวีมาไทย Channel แล้วก็ปกป้องสถาบันนะครับสวัสดีครับคุณดำรงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม คุณดำรงแนะนำพี่น้องทั้งบ้านครับสวัสดีพี่น้องทั้งบ้าน ครับก็สวัสดีพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็แฟนๆบูสกายแล้วก็โดยเฉพาะแฟนๆของรายการช่องมหาเสียงชนบทไทย ครับผม นะครับ ย่าไอ้ว่าเสียงในฟิล์มได้บ่ ได้ครับ ทักทายพี่น้อง ได้ โอ้ ครับผม คนลูกเราเอาทักทายพี่น้องของเฮาเสียงในฟิล์มบ้านเฮาดู คือผมนี่จริงๆเป็นคนที่จังหวัดสระแก้ว ครับ นะครับแล้วว่าจังหวัดสระแก้วนี่ก็เป็นจังหวัดที่มีพี่น้องประชาชนที่หลายภาษา ครับ ภาษาไทยอีสานก็มีอยู่ ครับ นะครับเป็นภาษาภาคกลางก็มี ครับ นะครับส่วนเขมรนี่ก็มีครับ เขมรก็มี เขมร ครับ ก็มีครับแต่ว่าผมนี่ก็พูดได้ทั้งทางอีสานแล้วก็ทั้งภาคกลาง ครับ เอาจักหน่อยกันนะสวัสดีครับพี่น้องร้องเบิ่งกันหน่อย ค ค รั รั บบสวัสดีพี่น้องครับที่รับฟังอยู่ทาง สถานีวิทยุ สถานีวิทยุ อุ้ย แล้ว บ่ ก็ แม่นรับฟังได้รับชมผมจังหวัดที่มา รับชมสถานี ตัว ตัวทันบูสกายแล้วก็แฟนๆเสียงชนบทไทยครับ ครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวอีสานของเฮาครับ ครับผม ครับ ครับคุณดำรงครับคือตะกี้ผมเคยเห็นคุณดำรง ครับ ยางน้ำพันเอกวินัยสมพงศ์ ครับ นะครับแต่ทุกมือนี่ไปจังไหนมาจังไหนนะครับผมก็เห็นคุณดำรงเมื่อวานนี่เด้ ครับ ตะกี้ผมเห็นเป็นยางน้ำคนพันเอกวินัยสมพงศ์ ครับ นะครับตอนนั้นไปเฮ็ดอีหยังก่อนครับคุณดำรงครับ คือก็จริงๆแล้วผมเป็นเด็กที่ที่จังหวัดสระแก้วนะค ครั รั บบ ผม แล้วก็มาเรียนหนังสือที่ทางกรุงเทพมหานครนะครับก็ไปมาที่จังหวัดสระแก้วนี้ทุกวันก็ไปมาหาสู่จังหวัดสระแก้วประจำนะครับเดือนหนึ่งอย่างน้อยก็2 ครั้งนะครับเพราะว่ามันจะมีถนนเส้นที่ตัดระหว่างลาดกระบังนะครับไปผ่านจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็เขาอินซ้อน ครับ แล้วก็ไปลัดออกที่ตำบลสระขวัญ ครับ นะ ผม ก็การเดินทางก็ง่าย แล้วก็ใกล้นิดเดียว ครับ นะ ผม ไม่ไกลนะครับระห ครับ ว่างจังหวัดสระแก้วกับทางจังหวัดกรุงเทพมหานครของเรานะครั ครับผม ก็หลังจากผมที่เข้ามานะครับมาเรียนหนังสือในกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็มาทำธุรกิจนะครับก็เป็นธุรกิจในครอบครัวนะครับเป็นร้านล้างอัดรูปนะครับถ่ายรูปขายอุปกรณ์ถ่ายภาพนะครับที่ลาดกระบัง ครับ นะครับก็ ว่า ก็มีโอกาสที่ว่าผมก็ได้ไปนะครับรู้จักกับท่านพันเอกวินัยสมพงศ์ ครับ นะครับสมัยนั้นท่านลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเขตบัญชีรายชื่อนะครับ ครับ โซน5นะครับก็ประกอบด้วยจังหวัดนครราชสีมานะครับรวมทั้งจังหวัดปราจีนบุรีด้วย ครับผม จังหวัดสระแก้วด้วยนะค ครั รับบ คือโซน5ก็จะครอบคลุมจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ภาคตะวันออกทั้งหมด 5-6 จังหวัดด้วยกันนะ ครับ ผมก็มีโอกาสไปช่วยท่านรณรงค์หาเสียงนะครับในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณปี 2550 หรือ 51 ครับ ประมาณนี้นะครับหลังจากการเลือกตั้งท่านพันเอกวินัยท่านก็ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อนะค ครั รับบ ท่านก็กรุณาให้ผมได้เป็นผู้ช่วยดำเนินงานนะครับคนที่ 2 ของท่านนะครับ ผู้ช่วยสส เป็นผู้ช่วยสสครับ นะครับ ครับผมก็มีโอกาสได้เรียนรู้ประสบการณ์ของท่านพันเอกวินัยนะครับในทางการเมืองแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในช่วง ครับ ที่ผมเป็นผู้ช่วยของท่านนะค ค รั รั บบ ผม จริงๆแล้วท่านพันเอกวินัยสมพงศ์ในท่านมีเกียรติประวัติที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติของเราพอสมควรนะ ค ค รั รั บบ ผม คือท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสมัยพรรคพลังธรรม ครับผม นะครับซึ่งสมัยนั้นก็มีพรรคประชาธิปัตย์เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ครับผม นะครับโดยมีท่านอดีตนายกชวนรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัยเป็น ครับ นายกรัฐมนตรีนะ ค ครับ รับทราบข่าวว่ามีผลงานมากมายบ่ว่าจะเป็นจังสวนจตุจักรสิไหมเกี่ยวกับท่านพันเอกวินัยสมพงศ์ ครับ มีประวัติอันยาวนาน ครับ แล้วก็ทุกมื้อนี้ท่านก็ยังเป็นสสอยุ่นบ่ครับท่านวินัย ครับปัจจุบันท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์ ครับผม นะครับแล้วก็ผลงานของท่านที่โดดเด่นนะครับที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติของเราก็คือ ท่านเป็นเจ้าของโครงการถนน4 เลน ครับ ทั่วประเทศ
นะครับคนแรกนะครับ ครับ ท่านเป็นผู้ริเริ่มสร้างถนน4 เลนทั่วประเทศ แล้วก็ ครับ เป็นผู้ริเริ่มทำรถไฟรางคู่ ครับ นะครับท่านเป็นเจ้าตำรับ ครับ เป็นคนริเริ่มคนแรก หลังจาก แล้วต่อจากนั้นก็จะมีรัฐบาลต่างๆ ก็จะมาต่อยอดนะครับในการ ครับ ที่จะมาสร้างถนน4 เลน ปัจจุบันท่านอยู่พรรคประชาธิปัตย์ ใช่ครับ โอ้ทุกโศกดีแท้ ใช่ ประ ครั ชา บ ธิปัตย์ ครับ นี่แต่ ผม ผู้เก่ง ครับ ครับ ๆนะครับแล้วก็ แล้วก็ ครับผมเชิญครับ แล้วก็ผลงานอีกของท่านในกรุงเทพมหานครก็คือท่านเป็นผู้ที่ก่อสร้างตลาดจตุจักร ครับผม นะครับซึ่งก็เป็นมีจตุจักร1จตุจักร2ปัจจุบันนี้นะครับ ครับ ก็ ฮะ เราชาวกรุงเทพมหานครก็ได้ใช้ประโยชน์จาก ครับ การไปซื้อข้าวของราคาถูกจากตลาดจตุจักร แม่น ปัจจุบันนี้ครับ ช้อปปิ้งเพราะว่าชาวต่างชาติก็รู้จักในนามของว่าวิกเอนมาร์เก็ต ใช่ครับใช่ ตอนแรกว่าวิกเอน ใช่ครับ มาร์เก็ตมันอยู่ตรงไหนคือว่ามื้อวันเสาร์อาทิตย์นี่ตลาดจตุจักรจะเปิดเอาละครับ คุณ ครับ ดำรงครับในเมื่อเอาถึงเรื่องพันเอกวินัยแล้วก็ผมอยากย้อนไปถึงพื้นที่ของจังหวัดสระแก้ว ครับ พอทราบว่าคุณดำรงเป็นผู้สนใจแล้วก็เป็นคนจังหวัดสระแก้ว ครับ จังหวัดสระแก้วนี่แหละครับพื้นที่ส่วนมากมันก็จะเป็นที่ของสปกพี่น้องเฮาคือว่าอพยพมาจากหมองหันหมองนีแน่ตั้งแต่กี้แต่ก่อนมันบ่มีโฉนด ครับ แต่ว่าเป็นพื้นที่สปกส่วนมาก ครับ อยากให้แนะนำความที่ว่าพื้นเพโดยทั่วๆไปของคนจังหวัดสระแก้ว ครับ ครับ จน เพื่อน ปั เศร จ ษ จุ ฐ บัน กิจคือหยัง ครับ นะครับพี่น้องอยู่ดีกินดีสำบายบ่ฝนฟ้าเป็นจังไดจังซี่นะครับคุณดำรงครับ ครับจริงๆ โดยพื้นฐานของจังหวัดสระแก้วนี้นะครับเป็นจังหวัดที่น่าจะมีศักยภาพในการที่จะพัฒนานะครับ มากกว่านี้ มากกว่านี้นะครับแล้วก็ถ้าจริงๆแล้วต้องมีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่านี้ เพราะว่า ครับ เป็นจังหวัดที่อยู่เป็นจังหวัดที่เป็นประตูแรกที่จะก้าวสู่อินโดจีนนะครับเพราะฉะนั้นในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนี่ ครับ ถ้ามีการมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาอย่างจริงจังผมคิดว่าจังหวัดพี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วจะได้ประโยชน์จากการที่เป็นจังหวัดเมืองหน้าด่านในการที่จะพัฒนาไปสู่เชื่อมโยงสู่นะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าขายอะไรต่างๆ ครับ นะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ความเจริญรุ่งเรืองมันก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ครับ แล้วก็ปัญหาหลักๆของพี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วก็คือเรื่องปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน ครับ นะครับเป็นหลักนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่พี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วนี้มีปัญหาเรื่องถือครองสปก ครับ ครับ นะครับแล้วก็จริงๆแล้วนโยบายของรัฐบาลอะไรต่างๆเนี่ยถ้าดูแลปัญหาเรื่องการถือครองสปกจะเป็นการออกโฉนด หรือว่าจะทำได้ไม่ได้ยังไงก็น่าจะเป็นสิ่งที่พี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วต้องการมากที่สุด ครับ ที่ เพราะว่า เป็นรอคอย ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้ผมว่าจังหวัดสระแก้วเนี่ยเป็นจังหวัดที่เศรษฐกิจดีที่สุด เพราะว่า ครับ มีรถเข่ามาจากเขมรผ่านมาหันรถ ครับ มั่นมาหัน ใช่ เป็น แม่น จัง บ่ หวัดที่มีรถ10ล้อ โดยเฉพาะเทียนทองนี่หลายบ่ครับถนนพังก็ย้อนรถ10ล้อเทียนทองนี่มันเป็นจังไดก็บ่ให้ฟังได้ ผมว่ามันพัฒนาดีเดี๋ยวนี้ดีเกินเขาที่เพราะว่ารถเข่ากับมาหัน อ่าร ร ถมั่นกับมาหันว่าจะไป ครับ ผ่านมาจากอีกประเทศยังปล่อยเป็ดเขมร บ่มาอ่านจังไดเจ้าของรถ10ล้ออยู่หั่นบ่ครับ พูดถึงเรื่อง ารถต้องย่านหรอกครับไปนี่ พูด ย่านเก่งกระต่ายเท่านั้น ไม่ละครับคือพูดถึงเรื่องนี้นะผมนี่เจ็บใจ ครับ นะครับเพราะว่าเจ็บใจเพราะอะไรที่ผมตั้งใจมาออกรายการเสียงชนบทเนี่ยก็คืออยากจะสะท้อนในฐานะที่เป็นคนจังหวัดสระแก้วโดยกำเนิ ครั ด บผม นะครับก็อยากเห็นจังหวัดสระแก้วนี้เป็นจังหวัดที่นะครับมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ถูกต้อง แล้วก็มีการแก้ปัญหาอะไรต่างๆ ที่มันหมักหมมมานานนะครับ ครับ โดยเฉพาะปัญหาตะเข็บชายแดนเนี่ยนะครับ ครับ ปัญหาเรื่องรถ10 ล้อที่ ครับผม รถ 18 ล้อที่ท่าน ครับ จ่าทั้ง ครับ 3ตั้งคำถามมาเมื่อกี้นี่ก็เป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็มีมานานแล้ว อืม นะครับปัจจุบันนี้ปัญหาเรื่องจำนำข้าวเนี่ยนะครับสื่อต่างๆก็นำเสนอนะครับเป็นเรื่องจริงแล้วก็เกิดขึ้นจริงแล้วครับเป็นการที่มีขบวนรถนะครับขนข้าวจากต่างประเทศเพื่อนบ้านของเราเข้ามา มาสวมสิทธิ์นะครับมาหมุนเวียนอะไรก็แล้วแต่เป็นกระบวนการที่มันเป็นการที่ใช้เงินของคนไทย ครับ นะครับแต่เอาใช้สิทธิ์คนไทย แต่ว่าใช้เงินนั้นออกไปเป็นเงินของเพื่อนบ้าน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ก็คิดว่าส่งผลกระทบโดยรวมกับประเทศชาติของเรา เป้าซื่อๆว่าเอาเข่าเขมรแล้วมาขายให้ประเทศไทย โดยผ่านด่านอารัญญประเท ถู ศ กต้องครับ เอาแล้วต่อมอตำรวจตรวจคนเข้าเมืองพวกนี้บ่มีหูมีตาบ่ เอาก็จะมาตมเนาะ โอ้ตม เพราะงั้นขอเราอ่านตมก็แต่แล้วก็อ่านตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเถอะเพราะงั้นขอจังอ่านตมเนาะ เอาว่าไว้สิเอาเขตพื้นที่ผมคิดว่าจังหวัดสระแก้วเนี่ยมีเขตพื้นที่ที่ติดต่อกับเพื่อนบ้านเฮาบ่ว่าจะเป็นด้านอารัญญประเทศ ครับ แล้วก็ด้านตรงเนี้ยตรงอย่างมีด้านอารัญญประเทศแล้วก็ด้าน ด่านทับเซียมด่าน ทับ คลอง เสียม น้ำใสด่านอะไรต่างๆบริเวณตะเข็บชายแดนทั้งหมดนะฮะ คือติดกับเขมร ครับ คือด้านพวกนี้คือเป็นแหล่งทำมาหากินโดยทุจริตของผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น ถูกต้องครับถูกต้อง เป็น แล้ว เพ ก็ ราะเหตุนี้บอกว่า
เจ้าหน้าที่ถึงปิดหูปิดตาเจ้าของบ่เห็นบ่ได้ยินร้องไปแล้วก็แล้วไปแล้วก็บ่นำผ้าต่อการที่จะปราบปรามการทุจริต ครับ ที่เกิดขึ้นระหว่างนี่ทำให้จังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นหน้าด้านของประเทศ เสียหายครับ เสียหายและก็เสียผลประโยชน์ของประเทศชา ครั ติ บ อยากให้ท่าน ดำรงได้เจาะประเด็นเรื่องนี้ให้พี่น้องเขาฟังหนะครับ คือจริง ๆ แล้วไม่ใช่เฉพาะสินค้าการเกษตร ครับ ข้าวมันสำปะหลังนะครับที่เข้ามาสวมสิทธิ์เอาเงินของประเทศไทยของเราออกไปในต่างประเทศนะครับ สินค้าตัวอื่นก็มีตลอดนะ เสี ค ย รับ กันน้ำมือสอง ฮะ ครับเป็นหนูเนา ไอ้นั้นยังเป็นสิ่งที่เล็กนะครับ เป็นสินค้าชนิดเล็กนะฮะมันมีสินค้าตัวอื่นด้วย ยาเสพติด นะครับทั้งหมดนะฮะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้าที่มันมีภาษีสรรพสามิตที่แพงๆที่จะเป็นการมาเบียดบังเอาภาษีนำเข้าอะไรต่างๆ เข้ามาในประเทศเราเนี่ยทั้งหมดนะฮะ ครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวสระแก้วส่วนใหญ่รู้เรื่องนี้ดีทั้งหมด ครับ นะครับแล้วก็ผมก็ในฐานะที่เป็นคนจังหวัดสระแก้วก็รับรู้เรื่องนี้มานะค ให้ รับ ผมถามคำหนึ่งเลยครับผู้หนึ่งหูบ่นอเนี่ยพอเนี่ยเนาะแล้วหูน้ำมูบ่พี่น้องชาวสระแก้วรู้หมดว่ามีกระบวนการยาเสพติดขนเข่าว่ามีรถเนี่ยไปขนเข่าจากเขมรมาสระแก้วพอเนี่ยเนาะแล้วหูบ่นอผมถามเนี่ยถามว่าคนสระแก้วน้ำกันเนี่ย เราเท่าละ แล้วเท่าเลี้ยว เราเหลือเราเหลือเป็นว่า ตรงใจว่าแล้วเท่าเลี้ยวแล้วก็อีกอย่างนึงครับ อีกอย่างนี่ผมว่าเรื่องของยาเสพติดเนี่ยนะครับเรื่องบ่อนการพนันเรื่องยาเสพติดอบายมุกเนี่ยผมว่า ถ้าเกิดว่าไปอันนั้นมันมีรถออกจากอนุสาวรีย์ใช่เนี่ยทุกมื้อเลยนะครับนั่งฟรีไปอันนั้นไปขามไปทั้งนอนหอนแย่งมาแรงแล้วกลับมานั่งฟรีมาถึงอนุสาวรีย์ใช่ขบวนการเนี่ยนะครับในฐานะที่เขาเป็นประชากรคนหนึ่งซึ่งมีจิตใจเป็นธรรมเนี่ยเขาอยากร้องให้พี่น้องเขาได้สังเกตหรือว่าการปราบปรามมือเสียร้องไปถึงรถร้องไปถึงผู้การจังหวัดเนี่ยผู้การจังหวัดเห็นได้นั่งฟังอยู่ในขณะเนี่ย ครับคืออย่างนี้ครับจ่าชาติครับ ครับ คือปัญหาเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นะครับว่าจังหวัดสระแก้วแทนที่จะมีการพัฒนาหรือว่ามีความเจริญรุ่งเรืองพี่น้องชาวสระแก้วได้ประโยชน์จากการความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยนะครับรถทัวร์นะครับ ครับ จากกรุงเทพมหานครนะครับทุกวันศุกร์วันเสาร์ ครับ แน่นตลอด ครับ นะครับแล้วก็วิ่งผ่านจังหวัดสระแก้วออกไปที่ประเทศเขมรเลยนะครับ ครับ โดยหลักแล้วเนี่ยถ้ามีการพัฒนาให้ดีนะครับจะต้องภายในก่อนที่จะออกจังหวัดเขมรเนี่ยประเทศเขมรเนี่ยนะครับต้องมีการไปสร้างแหล่งพักรถนะครับเพื่อให้รถนักท่องเที่ยวเนี่ยไปแวะพักนะครับอยู่ตรงกึ่งกลางระหว่าง ครับผม อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วหรือวัฒนาก็ได้ ครับ นะครับให้ไปจุดพักรถพักรถ ครับผม นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะได้ลงไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ ครับ เงินทองก็จะหล่น อ่าน นะครับมาใช้จ่ายใช้สอยภายในจังหวัดสระแก้วของเราเศรษฐกิจก็ได้หมุนเวียนพี่น้อง ครับ ชาวสระแก้วก็ได้เอาสินค้าพืชเกษตรนะครับหรือว่าเป็นสินค้าโอท็อปอะไรต่างๆมาวางเป็นเอาท์เลทในการที่จะขายนะครับ ปัจจุบันแสดงว่าบ่มีจุดพักรถ ไม่มีครับคือรถทัวร์จากกรุงเทพวิ่งผ่านจังหวัดสระแก้ว อ๋อ ผมให้นิยามคำจังหวัดสระแก้วคำว่าเป็นจังหวัดที่เงินผ่าน ครับ นะครับหมายความว่าผ่านออกไปต่าง ครับ ประเทศเขมรเลย อืม นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก ก็ตั้งเงินตั้งงอเนาะบ้าน นะครับ พ่อเย็บป๋าเนาะแท้ๆสานิทเทียนทองกับเป็นหอดรัฐมนตรีซอยเฮ็ดอีหยังอยู่คือบ่มื่นตาอ้าปากเป็นตาอยากอายคุณดำรงเนาะ ครับ ขนาดเราบ่แม่นสสแล้วยังคิดว่าคือบ่สร้างจุดพักรถแน่ว่าซั่นว่าเพื่อหยังให้รถจอดแล้วมันก็ต้องไปลงห้องน้ำไปเข้าไปซื้อ ถูก ไป ต้อง เหี่ยวไปกินบางหันบางนี้ ครับ ประโยชน์ก็สิอยู่บางหันเพราะฉะนั้นเนาะฟังไว้จำในเด้อพอเด้อคือเท่าเราเรื่องเฮ้ยเฮ็ดบ่เป็นมาถามพวกเขาเป็นเด้อพอแค่ประชาชนเขา ซื้อ เนี่ย หมากซื้อผู้ไปก่อนฟังทั้งคุณ ครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งส่วนรถที่นักท่องเที่ยวไปจังวันศุกร์วันเสาร์เนี่ย ครับ นะครับไม่ใช่ไปเรื่องอื่นนะฮะไปเล่นการพนันที่สำคัญนะ นี่ ฮะที่ผมเจ็บปวดมากคือ เอา ไปเล่นการพนัน เงินออกไป นำเงินจากประเทศไรมาประเทศของเราเนี่ยไหลออกไป ส่วนใหญ่มันไปเสียเนี่ย ครับ ถ้าไปได้เขามาข่อยบ่ว่าได้อเนี่ย ครับ มันไปเสียให้เขาถือก็ต้มก็ตัวพวกละคนให้วือๆกลับขึ้นมากับมี บ้านเฮาเขาเอิญบางครั้งเขาล่อเลี่ยนกันนะ ครับ ไปเสียนามาเสียเมียอะไร ครับ เนี่ย ผม ใช่ ค ค รั รั บบ ผม บางทีไปนั่งรถเบนซ์ไป ครับ กลับมาต้องนั่งรถเมล์แดงกลับหรือว่ารถตู้กลับมานะ เพราะว่าเอาไปขายแล้วจำนำหมด ถูกต้องครับถูก ครั ต้อง บ เสียหมดนี่แหละพี่น้องบ่มี ใช่ ผู้ ครับ ใดรวยย้อนการพนันแรกๆมันกินเสียมทาลอยเขาได้ซื้อ ครับ นี่แหละครับเป็นอย่างผมจังอยากให้คุณนำลงมาเว้าเพราะว่ามันเป็นเมืองทางผ่าน ครับ หลายคนนะครับที่เพิ่นสิเว้าจังนอซั่นว่าข่อยอุบไว้ก่อนข่อยบ่บอกแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัว ครับ ใกล้ชีวิตของพี่น้องประชาชนถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ถูกต้อง คุณนำลงอยากเว้าเรื่องใดอีก ที่คุณนำลงไปเห็น ซึ่งมันผ่านตาประสบพบเจอเพราะว่าเป็นคนสายแก้วอยู่แล้ว เมืองทางผ่านของเงินเห็นไหมเป็นตะเกียบเนาะ ครับ ก็จริงๆ รายการเสียงชนบทไทยเนี่ยนะครับก็คือเป็นรายการที่ผมต้องให้นิยามเพิ่มไปอีกนิดนึงนะว่า ครับ
เสียงชนบทไทยเสียงสะท้อนปัญหาของพี่น้องชนบทไทยจริง ครับ ๆนะครับเพราะ ว่า ว่า เป็นว่าย่องไงพวกผมดีใจสิบ่ อ๋อใช่ไม่ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นรายการที่เราสามารถเชื่อมโยงกับพี่น้องที่อยู่ชนบท ครับ แล้วพี่น้องที่อยู่ชนบทของประเทศไทยนี่เป็นภาคส่วนที่มีปัญหามากที่สุด ครับ นะครับอย่างผมมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยมีบ้านสองหลัง ครับ มีบ้านสองหลังเรียกว่าคนสองบ้าน ครับ แต่วงเล็บนะฮะว่า เมียคนเดียว เมียคนเดียว มันคือประชาชาติเนี่ยแปด ครับ ครับ ผมแล้วบานนี้ผมอยากถาม ครับ วันนี้คุณพี่ดำรงครับราษฎรอยู่ใน3 เขตเรามีผู้แทน3 คนบ่ มีสามคน ครับหลานเพิ่นอยู่หยังกินหยังเพิ่นเฮ็ดจังไดผ้าประกอบอาชีพอีหยังส่วนมากเฮ็ดอีหยังการกลมันปลูกมัน ครับผมนี่เกิดที่ตำบลสระขวัญ ครับ นะครับก็คือจังหวัดสระแก้วจะเขาเรียกว่าสระแก้วสระขวัญนะค ครั รับบ ถามพี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วจะทราบดีว่าสระแก้วสระขวัญนี่คือเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ ครับ นะครับแล้วก็เป็นจังหวัดที่มีความสำคัญทางด้านยุทธศาสตร์ทางการทหารในสมัยที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ครับ ยกทัพไปปราบพญาละแวกที่ ครับ ประเทศกัมพูชา ครับ นะครับ พญา แล้วก็ เป็น ครับ พี่ชายของพญาละวอก ถูกต้อง แล้วก็สมเด็จพระนเรศวรท่านก็ยกทัพผ่านจังหวัดสระแก้วมาจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ที่บริเวณของถนนสุวรรณสอนช่วงอำเภอวัฒนานครนะครับก็จะมีอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ครับ สูงเด่นเป็นตะหง่านนะครับ ครับ เป็นที่ภาคภูมิใจของพี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วของเรา ครับผม นะครับ ก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วอยู่นิดนึงครับว่าถ้าในอนาคตอันต่อจากนี้ไปนะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับให้ตระหนักถึงคนที่จะมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรภายในจังหวัดสระแก้วของเรา ถูกต้องครับ นะครับ เพราะว่าอันนั้นก็คือคนที่เป็นสสเป็นผู้แทนในจังหวัดจะมีหน้าที่สำคัญในการจะผลักดันนะครับจะกำหนดทิศทางการพัฒนาของจังหวัดให้มันจะสู่ไปสู่ทิศทางใดมันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมว่ามีส่วนสำคัญ ครับผม มาก นะครับในการ เลยครับ ใช่ครับ เดี๋ยวนี้มันเป็นสสผูกขาดบ่ครับ เอาตั้งแต่คนเก่าแหลนบ่สาแก้วนี่หรือว่าเปลี่ยนคนใหม่อยู่บ้างอยู่ ผมตอบคำถามจ่าถอดอย่างนี้นะครับ ครับ จริง ๆ แล้วจังหวัดสระแก้วเนี่ยนะครับคือมีพี่น้องนะครับมีประชาชนที่ชื่นชอบนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์เยอะ ครับ ครับ ผม แล้วก็การเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมาก็พี่น้องก็เลือกพรรคประชาธิปัตย์เยอะ ครับ ครับ แล้วก็มีเชียร์พรรคประชาธิปัตย์เยอะแล้วก็ชื่นชอบท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์ ครับผม เยอะนะครับผม เป็นอย่าง ผม คือ ผม ว่า ผ ชื่ ม น ก ช ล้า อบ ยืน ประ ยัน ชาธิปัตย์เพราะว่ายังจากเอาอย่างมาเป็นหลักฐาน เพราะว่าผู้แทนสสเขตกับสอบตกใส่คือว่าเป็นเชียร์ประชาธิปัตย์แล้วคะแนนปฏิริษีเนี่ยมันหลายสำใดหน่อยหลายสำใด อย่างนี้ผมเรียนพี่น้องแล้วก็เรียนจ่าผมอย่างนี้นะค ครั รับ บ คือทำไมพี่น้องนะครับเชียร์พรรคประชาธิปัตย์เยอะเลือกพรรคประชาธิปัตย์เยอะแต่ทำไมเราไม่มีสสที่จังหวัดสระแก้ว ครับ นะครับ อันนี้ผมตอบคำถามได้ชัดเพราะว่าผมลงพื้นที่ร่วมกับพี่ท่านอำเรืองบดาลผู้สมัครเขตหนึ่งเนี่ย ครับ ตลอดนะครับ3-4 สมัยแล้ว ครับ นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนในเขตหนึ่งก็รู้จักชื่อนามสกุลผมเพราะว่าผมก็นะครับไปรณรงค์หาเสียงช่วยพรรคตลอด ครับ นะครับแล้วก็ทำไมจังหวัดสระแก้วไม่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ชนะการเลือกตั้ง ก็เพราะว่ามันมีปัญหาเชิงเทคนิค ครับผมบ่ใจายเงินท่านบอก ไม่ใช่ครับมันมีลึกกว่านั้น คือ นะค เขา รับ โกงเอา คือแพ้เชิงเทคนิค ครับ เทคนิค ผม จะคือว่าอุดรคือตัวข่อยเป็นหีบสมัยอยู่ไทยหลักไทยน่ะเนอะเทคนิค ครั ตัวข่อยด้วยนั่น อะไรทำนองนั้น ครับ แต่ว่า นะครับ เขามองเห็นช่องทางที่สิชนะเขาอยู่ริบลีอยู่ แน่นอนครับแน่นอนเพราะว่า อ๋อ เรา ให้ถามเลยครับคะแนนสสแต่ละเขตเนี่ยได้20,000กว่าแต่ว่าคะแนนพรรคเนี่ย30,000กว่าแม่นบ่ครับ ทั้ง3 เขตเนี่ยที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเนี่ยนะครับได้เขตละ 30,000 กว่า ป้าดตัวเกือบแสนตัวหนึง ใช่ครับ ได้ครับ สามเขตรวมกันก็ผมก็ว่าแสนบวกลบอะ ครับผม นะครับไม่ต่างอย่างนี้ แล้วก็คะแนนเขตนี่ก็เขตละเขตหนึ่งของท่านเรืองบดาลซึ่งเป็นเขตการเลือกตั้งของผมเนี่ย ครับ ประกอบด้วยอำเภอเมืองอำเภอพระเพลิงหนองว่าเขาชะกันโคกปีคล้องท่าแยกหนองบอนเนี่ยนะครับก็สสเขตสมัยนี้ท่านเรืองบดาลได้คะแนน 26,000 26,000 กว่านะ แต่ ครับ คะแนนพรรคล่ะครับบ่ได้ คะแนนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยได้ประมาณถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด 31,000 ครับผม นะครับ ได้ ซึ่ง ได้ เป็นตัวเลขที่สูงมาก แสดงว่าเพิ่นยังชื่นชมนโยบายพรรคประชาธิปัตย์ ถูกต้องครับอันนี้เป็นคะแนนนอกเหนือจากการใช้เลขกลทางเทคนิคแล้ว อันนี้ นะ คือคะแนนบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ บริสุทธิ์อีหลีคือเลือดโดยบ่ต้องจ้าง ผมจะพูดตรงๆได้ไหมคือเหลือจากการโกงแล้วอะ ครับผม ครับ ได้ครับบ่เป็นหยังหรอก อัน ค นี้ รับ ก็คือเทคนิคเขา ใช่ ว่า ครับ ท่านเขาคือว่าร่างกายเขาอ่อนแอ ครับ นักมวยบ่สมบูรณ์คือว่านักมวยสมบูรณ์ก็สร้างแต่ว่าแพ้เทคนิคอาจจะตีใต้เข็มขัดแพ้เป้าไปจังซี่นะ แต่ว่ากันตีใต้เข็มขัดถ้าเขาจับได้
มันก็ผิดกฎหมายการเลือกตั้งกกตเขาจับติดคุกเป็นโทษอาญา เทคนิคดีครับ แต่ว่าเขาถ้าหากว่าพรรคการเมืองใด ครับ นะครับเอาผู้ว่าคนของเจ้าของไปไว้ตำรวจคนของเจ้าของ ครับ ครูบาอาจารย์คือคนในองค์กรในภาครัฐเป็นคนของเจ้าของ ครับ นี่แหละเขาเรียกว่าเผด็จการซ่อนรูป ครับผม บัดย้ำมันเขาโพหมอกอดขึ้นมาเนี่ย อืม เขาโพหมอกอดขึ้นมาเนี่ยนี่คือการโกงการเลือกตั้ง เพราะอย่างเพราะว่าผมเคยอยู่กับไทย แล้วก็เคยอยู่กับพลังประชาชน ครับ สิ้นสุดกันกับพลังประชาชน ผมบ่เคยเป็นเพื่อไทยครับ ครับ หลังจากออกจากพลังประชาชน ผมกับจ้าเถาะกับบ่ได้อยู่พรรคไหนพุ่นพรรคข่อยอยู่ไทยเป็นไทย เกษตรมหาชน ขนาดไปลาออกอยู่เดี๋ยวนี้เขายังบ่ทันได้ข่อยลาออกอยู่ เดี๋ยวนี้ที่เฮาเป็นสมาชิกเกษตรมหาชนครับหัวหน้าพรรคที่เฮา บ่ ไป แม่น บวชแล้ว พรรคคนปวดนี้ ไปบวชแล้วกุศลมีเท เอ พ อแล้วบัดนี้ข่อยเขียนไปลาออกไปแล้ว บวช ข่อย แล้ มาว สมัครเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ตรวจสอบซื้อข่อยยังอยู่พุ่นข่อยเฮ็ดหนังสือไปแล้วเด้แต่ว่าทางนั้นบ่ยอมปล่อยข่อยเด้ บ่ปล่อยเพราะว่า นะครับ เพิ่นสิให้ ทั้งนั้น เพิ่นสิให้จ่าเพิ่งเป็นรัฐมนตรีเพราะว่า เว้ย เพิ่นหัวหน้าพรรคกันไปห่มขาวแล้วนะชู อา ชาติ จารย์ ประธาน ชูชาติประธานทำเพราะฉะนั้นคือกับ หัวหน้าพรรคบวชเหรอ ผมเขียนใบลาออกไปแล้วส่งแฟกซ์ไปแล้ว ครับ ความจำนงแต่ว่าขันผู้ใดเดี๋ยวฟังนะครับพี่อุทัยครับเฮ็ดใบลาออกให้ผมแน่เพราะว่าผมส่งไปแล้วนะครับอนุมัติให้ผมแน่นะครับแต่ว่าผมกับไทยหลักฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสิเป็นพรรคประชาธิปัตย์มันคือเป็นยากเป็นซ่าแต่มันคืออาถรรพ์อีกแก ครับ จะได้ เอา เลย เอาทันๆจัก3นาทีนึงเอาจัก1นาทีนึงให้ ครับ พี่ ผม ดำรง ครับ บอกกับพี่น้องประชาชนสิ ครับ ได้ล่าแล้ว ครับก็ฝากพี่น้องนะครับประชาชนนะครับแฟนบลูสกาย ครับ เสียงชนบทไทยทั่วประเทศนะครับก็คือจะยังไงก็แล้วแต่นะครับที่จังหวัดสระแก้วก็ยังมุ่งมั่นนะครับที่ผมก็ในฐานะที่เป็นคนเกิดที่จังหวัดสระแก้วนะครับแล้วก็รักบ้านเกิด ครับผม นะครับแล้วก็ไปมาหาสู่จังหวัดสระแก้วประจำนะครับ ครับ คืออยู่ที่ตำบลสระขวัญนะครับ ครับ ผมก็เกิดที่นั่นนะครับแล้วก็มาทำธุรกิจนะครับมาเรียนหนังสือในกรุงเทพนะครับแต่ก็ไปมาหาสู่จังหวัดสระแก้วของเราประจำ ครับ นะ ผม แล้วก็ลงพื้นที่นะครับช่วยเหลือนะครับแล้วก็ทำงานคู่กับท่านเรืองบาดาลตลอด ครับ ครับ ผม ผม ก็ในอนาคตก็หวังว่านะครับก็คงจะได้มีโอกาสที่จะนะครับได้ทำงานรับใช้บ้านเกิดนะครับ ครับ แล้วก็จะอย่างไรก็ดีนะครับอุดมการณ์ของผมนะครับความตั้งใจก็คือเราจะไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง ครับ ครั ผ บ ม นะครับจะใช้การทำงานที่มุ่งเน้นการทำงานเป็นหลักนะครับ ครับ แล้วก็ใช้ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นห ค ลั รับ ก ผม ครับ นะครับแล้วก็คือในการเมืองในภาพรวมทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเมื่อมีเสียงข้างมากนะครับแล้วก็ใช้เสียงข้างมากนั้นนะครับแล้วก็เมื่อยกมือในสภาเราก็แพ้โหวตทุกที ครับผม นะครับแม้เราหลักฐานการต่างๆการอภิปรายในเรื่องจำนำข้าวที่ผ่านมามันจะชัดนะครับส่วนฝ่ายรัฐบาลก็แก้ข้อกล่าวหาในหลักฐานที่ท่านสสวรงค์เอามาเชื่อมโยงในการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับหลักฐานต่างๆ ก็ไม่สามารถที่จะตอบข้อซักถามได้ ครับผม นะครับ โอ้เสียดายเวลาครับ ครับ คุณดำรงครับมืดลาทีเดียวส่วนเรามาอีกอยู่ ครับ นะครับพี่น้องที่รักและเคารพครับบ่แปลกใจดอกครับตั้งแต่ที่เฮาอยู่ภูมิใจไทยคุณดำรงผู้นี้แหละเป็นผู้ส่วนผมมาอยู่ประชาธิปัตย์ ครับ ผมก็เข้าใจว่าคุณดำรงเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในประชาธิปัตย์หมดเลยไปอยู่น้ำกันนะไปอยู่น้ำกันไปฝ่อผมตอนผมอยู่ภูมิใจไทย ครับ นี่แหละผมก็เลยเอิ้นละมาที่เฮ็ดให้ผมมาอยู่กับประชาธิปัตย์ย้อนคนนี้ครับ ครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับบ่อยากจากแต่เวลาหากมาในบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นน่ะเกินมาสามจาพร้อมคุณดำรงอำลาพระจากไปพอกันใหม่มื้อนี้สวัสดีครับ สวัสดีครั สวัสดี บ ครับ